ผู้นำฝรั่งเศสเนี่ยพยายามที่จะให้ชาติตะวันตกนั้นลุกขึ้นมาชาติยุโรปเนี่ยไม่มีการปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ทางชาติยุโรปนั้นล่มสลายได้จากกรณีของรัสเซียกับยูเครนวันนี้เองรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของยุโรปมันนำไปสู่การเพิ่มความรุนแรงแล้วก็เป็นแนวโน้มที่อันตรายรวมไปถึงน่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะก่อนหน้านี้นะคะเราจะเห็นว่าชาติตะวันตกเนี่ยหลายประเทศนั้นออกมาไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการสนับสนุนนะไม่ว่าจะเป็นอิสราเอลหรือว่าทางการของยูเครนเองก็ตามจากประเด็นเรื่องของอิสราเอลนะคะกับกลุ่มฮามาสเนี่ยพาคุณผู้ชมมาติดตามความคืบหน้ากรณีที่ก่อนหน้านี้ผู้นำฝรั่งเศสเนี่ยพยายามที่จะให้ชาติตะวันตกหลายๆชาตินั้นลุกขึ้นมาแล้วก็รวมไปถึงเรื่องของการจัดทำแผนยุทธศาสตร์กลาโหมของยุโรปแล้วก็มองว่าถ้าเกิดว่าชาติยุโรปเนี่ยไม่มีการปรับตัวให้สอดคล้องกับสิ่งที่เกิดขึ้นอาจจะทำให้ทางชาติยุโรปนั้นล่มสลายได้จากกรณีของรัสเซียกับยูเครนหลังจากนั้นมาผู้นำของฝรั่งเศสค่ะเอมานูเอล มาครงเนี่ยก็ไปให้สัมภาษณ์ยังคงยืนยันว่าจะไม่ล้มเลิกแนวคิดที่จะมีการส่งทหารฝรั่งเศสเข้าไปที่ยูเครนและเขาก็มองว่าณวันนี้เองรัสเซียนั้นเป็นภัยคุกคามต่อความมั่นคงของยุโรปมาครงเน้นย้ำว่าการที่รัสเซียต้องไม่เป็นฝ่ายชนะเหนือยูเครนถือเป็นเป้าหมายทางยุทธศาสตร์ของฝรั่งเศสและก็ถ้าเกิดว่ารัฐบาลรัสเซียนั้นเป็นฝ่ายชนะหมายความว่าหลังจากนี้ไปยุโรปจะไม่มีความปลอดภัยอีกต่อไปสอดคล้องกับที่เดวิดแคมเมรอนรัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรให้สัมภาษณ์กับสื่อมวลชนระหว่างที่เขาไปเยือนที่ยูเครนบอกว่าที่ผ่านมาสหราชอาณาจักรเองก็ไม่เคยกำหนดเรื่องของเงื่อนไขการให้กองทัพยูเครนใช้อาวุธที่สหราชอาณาจักรนั้นมีการส่งให้กับทางด้านของยูเครน2ประเด็นเรื่องนี้จากทางด้านชาติตะวันตกทำให้โฆษกทำเนียบรัสเซียเดมิตรี เปสคอฟออกมาพูดถึงประเด็นเรื่องนี้แล้วก็มองว่าการที่ผู้นำฝรั่งเศสยังคงให้สัมภาษณ์ถึงความเป็นไปได้ต่อการมีส่วนร่วมโดยตรงกับสถานการณ์ที่เกิดขึ้นในยูเครนกับที่รัฐมนตรีต่างประเทศของสหราชอาณาจักรนั้นบอกว่าไม่เคยกำหนดเรื่องของเงื่อนไขในการใช้อาวุธกับกองทัพยูเครนทั้งหมดนี้มันบ่งบอกว่าณวันนี้เองมันนำไปสู่การเพิ่มความรุนแรงแล้วก็เป็นแนวโน้มที่อันตรายรวมไปถึงน่าวิตกกังวลเป็นอย่างมากค่ะในขณะที่รัฐบาลของรัสเซียนั้นก็เริ่มการสืบสวนคดีอาชญากรรมต่อทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ผู้นำของยูเครนนะครับพร้อมกับบรรจุชื่อของเขาเข้าสู่บัญชีอาชญากรที่รัฐบาลรัสเซียนั้นต้องการตัวนะครับมีการรายงานข่าวว่าฐานข้อมูลของกระทรวงมหาดไทยรัสเซียนั้นมีชื่อของวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้ปรากฏอยู่ในบัญชีบุคคลที่ทางการต้องการตัวแต่ไม่มีการเปิดเผยรายละเอียดอื่นไกลด้านกระทรวงการต่างประเทศของยูเครนออกมาปฏิเสธข้อกล่าวหาของรัสเซียพร้อมย้ำว่าตัวประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินเองต่างหากที่ถูกศาลอาญาระหว่างประเทศหรือว่า ICC นั้นออกหมายจับแล้วก็บอกว่าอยากจะเตือนว่าหมายของศาลอาญาระหว่างประเทศที่ได้จับกุมตัววลาดิเมียร์ปูตินผู้นำเผด็จการรัสเซียอยู่ในฐานะผู้ต้องสงสัยก่ออาชญากรรมนั้นเป็นของจริงและในสิ่งที่ต้องปฏิบัติตาม123 ประเทศไม่เหมือนกับประเทศไร้ค่าของรัสเซียที่ได้มีการออกนะครับเรื่องของขึ้นบัญชีดำทางด้านวโลดิเมียร์ เซเลนสกี้นะครับทั้งนี้รัสเซียเคยขึ้นบัญชีต้องการตัวหรือว่าออกหมายจับนักการเมืองยูเครนรวมถึงชาติยุโรปอื่นๆมาแล้วหลายคนนับตั้งแต่สงครามในยูเครนเริ่มต้นขึ้นเมื่อปี 2565 ตำรวจรัสเซียเองก็เพิ่งออกหมายจับทางด้านคาจาคาลัสนายกรัฐมนตรีของเอสโตเนียรัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมของลิทัวเนียและสมาชิกสภาลัตเวียชุดก่อนอีกหลายคนในข้อหาทำลายอนุสาวรีย์สหภาพโซเวียตด้วยรัสเซียนั้นยังออกหมายจับอัยการของศาลอาญาระหว่างประเทศซึ่งเป็นผู้ออกหมายจับประธานาธิบดีวลาดิเมียร์ปูตินในข้อหาอาชญากรรมสงครามเมื่อปีก่อนอีกด้วยครับพูดถึงเรื่องของรัสเซียนะคะมีประเด็นเรื่องหนึ่งที่หลายคนได้ติดตามกันมาโดยเฉพาะเรื่องของการใช้ระบบการเงินโลกที่ก่อนหน้านี้ทั้งเรื่องของระบบสวิฟต์ก็ถูกมาตรการคว่ำบาตรจากชาติตะวันตกแล้วก็ที่ผ่านมาก็จะเห็นว่าระบบการเงินของโลกเองสกุลดอลลาร์หลายคนก็มีการคาดการณ์ว่าวันหนึ่งมันอาจจะค่อยๆหายไปหรือว่าการซื้อขายระหว่างประเทศอาจจะค่อยๆกลับมาใช้เป็นสกุลเงินท้องถิ่นสอดคล้องกันค่ะที่มีการประชุมของสมาชิกกลุ่ม BRICS นะคะเขามีการเสนอให้ใช้สกุลเงินทางเลือกในกรณีที่ถ้าวันหนึ่งมันเกิดการล่มสลายของสกุลเงินดอลลาร์และก็ระบบการเงินของโลกนี่เป็นความเห็นของอเล็กซี่ มอสฮินกรรมการบริหารของรัสเซียในกองทุนการเงินระหว่างประเทศบางช่วงบางตอนอเล็กซี่ มอสฮินเขามีการเน้นย้ำว่าวันนี้ข้อบกพร่องต่างๆของระบบการเงินในปัจจุบันเริ่มปรากฏเห็นได้ชัดฉะนั้นมีความเป็นไปได้ที่บรรดารัฐสมาชิกของกลุ่ม BRICS หรือว่ากลุ่มเศรษฐกิจนี้จะมีการจัดตั้งสกุลเงินขึ้นมาใหม่ภายใต้การสร้างระบบ
ตะกร้าเงินของรัฐสมาชิก 5 ชาติ ก็คือของจีน อินเดีย รัสเซีย บราซิล แล้วก็แอฟริกาใต้ รวมไปถึงถ้าย้อนกลับไปช่วงต้นปีที่ผ่านมาเนี่ยจะเห็นว่ารัฐมนตรีการคลัง แล้วก็บรรดาผู้ว่าการธนาคารของกรรมการบริหารรัสเซีย มีการพูดถึงประเด็นเรื่องนี้ว่าวันหนึ่งเนี่ยอาจจะมีการหันมาค้าขายด้วยสกุลเงินท้องถิ่นเอง ขณะที่รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงการคลังของรัสเซียอีวานเชเบสคอฟนะคะระบุว่าการชำระเงินด้วยสกุลเงินท้องถิ่น เป็นสิ่งที่บรรดารัฐสมาชิกบริกเนี่ยต้องการวันนี้บริกเนี่ยมีครอบครัวที่ใหญ่ขึ้นมีชาติสมาชิก10 ชาติด้วยกันฉะนั้นสิ่งสำคัญคือควรจะมีการสร้างกลไกการชำระเงินขึ้นใหม่และก็เป็นการใช้เงินสกุลท้องถิ่นหลังจากนี้ด้วยค่ะครับยังอยู่กันที่เรื่องของการเงินนะครับคุณผู้ชมครับล่าสุดนั้นเนี่ยนะทางด้านในส่วนของญี่ปุ่นเองนั้นก็ออกมาเปิดเผยถึงแผนในการที่จะใช้ QR Code ในการชำระเงินกับประเทศต่างๆโดยเฉพาะในอาเซียนนะครับทางด้านโอซาก้าเวิลด์เอ็กโปซึ่งจะจัดงานขึ้นวันที่13จัดงานขึ้นมาตั้งแต่เมื่อวันที่จะจัดงานขึ้นวันที่13 เมษายน 2568 แล้วก็จะดำเนินการเนี่ยเขาบอกว่านั่นก็คืองานนี้เนี่ยจะมีระบบชำระเงินที่เรียกกันว่า JPQR Payment ของประเทศญี่ปุ่นเนี่ยครับแล้วก็สามารถที่จะจ่ายเงินแล้วก็เชื่อมต่อกับระบบอีก 8 ประเทศในเอเชียแต่ว่าส่วนใหญ่นั้นเนี่ยก็จะอยู่ในอาเซียนนะครับนั่นก็คือระบบชำระเงิน SGQR ของสิงคโปร์Do It Now QR ของมาเลเซีย QRIS ของอินโดนีเซีย QRPS ของฟิลิปปินส์ไทย QR Payment ของไทยและก็ KHQR ของกัมพูชาเวียด QR ของเวียดนามและก็ Paras QR ของอินเดียญี่ปุ่นนั้นเผชิญความท้าทายเร่งด่วนในการเพิ่มการใช้ระบบ JPQR ของประเทศซึ่งปัจจุบันนั้นให้บริการในธุรกิจเพียงประมาณ 15,000 แห่งทั่วประเทศและส่วนใหญ่นั้นเป็นธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่ค่อยมีนักท่องเที่ยวหรือว่าชาวต่างชาติเนี่ยแวะเวียนไปใช้บริการ QR Code เนี่ยเพียงรหัสเดียวในร้านค้าจริงๆเนี่ยสามารถชำระเงินจากผู้ให้บริการชำระเงินหลากหลายทั่วเอเชียได้ทางด้านเคนอิจิมัตสึกุมะผู้อำนวยการสำนักงานเสริมการชำระเงินแบบไร้เงินสดจากกระทรวงเศรษฐกิจการค้าและอุตสาหกรรมของญี่ปุ่นก็บอกเนี่ยครับว่าวันนี้เนี่ย JPQR เนี่ยจะทำงานด้วยการชำระเงินของญี่ปุ่นและต่างประเทศได้แต่ความท้าทายก็คือว่าปัจจุบันนั้นเนี่ยญี่ปุ่นมีธุรกิจจำนวนน้อยมากที่เข้าร่วมโครงการนี้ดังนั้นเนี่ยมัตสึสุกะยอมรับนะครับว่าญี่ปุ่นนั้นเนี่ยกำลังประสบปัญหาความล่าช้าในเรื่องของการใช้ระบบไร้เงินสดเมื่อเทียบกับประเทศในอาเซียนด้วยกันโดยในปี 2565 นั้นเนี่ยครับสิงคโปร์อินโดนีเซียไทยมาเลเซียและก็ฟิลิปปินส์นั้นร่วมลงนามในข้อตกลงเพื่อร่วมระบบชำระเงินด้วย QR Code ของพวกเขาเข้าด้วยกันและปัจจุบันนั้นเราก็ขยายนะครับคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นลาวไม่ว่าจะเป็นกัมพูชาไม่ว่าจะเป็นเมียนมาไม่ว่าจะเป็นเวียดนามเนี่ยทุกวันนี้เราไปประเทศเหล่านี้เนี่ยคุณผู้ชมร้านค้าต่างๆนั้นจะมีระบบ QR แล้วเราก็สแกนแล้วก็จ่ายเงินได้เลยไม่จำเป็นที่จะต้องไปแลกเงินเนี่ยเป็นเงินสกุลนั้นสกุลนี้เหมือนเมื่อก่อนแล้วนะเรามีแค่ระบบ QR นะครับมีระบบธนาคารของเราก็ชำระเงินได้ทันทีนะตอนนี้ญี่ปุ่นก็เลยบอกว่าอยากจะมาพ่วงด้วยอยากจะมาร่วมด้วยแต่ว่ามาพ่วงด้วยร่วมด้วยนั้นต้องรอปี 2568 ครับคุณผู้ชมไปดูอีกหนึ่งความคืบหน้าความสัมพันธ์นะคะระหว่างจีนกับฝรั่งเศสนะคะเนื่องจากว่าผู้นำของจีนประธานาธิบดีสีจิ้นผิงและก็นางเพิงลี่หยวนทางด้านของภริยาเนี่ยเดินทางไปที่ฝรั่งเศสเพื่อไปพบปะหารือนะคะกับทางด้านของผู้นำฝรั่งเศสเนื่องในโอกาสครบรอบ 60 ปีความสัมพันธ์ระหว่างจีนและก็ฝรั่งเศสถือว่านี่เป็นจุดหมายแรกของการเดินทางไปเยือนยุโรปครั้งแรกของผู้นำจีนรายนี้นับตั้งแต่ปี 2562 ในแถลงการณ์เนี่ยที่มีการเดินทางไปเยือนกันระหว่างความสัมพันธ์ของจีนและก็ฝรั่งเศสนั้นเนี่ยณวันนี้เองจีนและฝรั่งเศสถือเป็นแบบอย่างของการอยู่ร่วมกันอย่างสันติของประชาคมนานาชาติและก็ความร่วมไม้ร่วมมือกันนะคะระหว่างประเทศที่มีระบบทางสังคมที่แตกต่างกันนอกจากนี้วันนี้ค่ะสีจิ้นผิงเนี่ยมีกำหนดการในการพบปะหารือพูดคุยกับเอ็มเนอร์มาครงผู้นำของฝรั่งเศสก็คาดการณ์ว่าสิ่งที่เขามีการพูดคุยกันน่าจะเป็นเรื่องของการที่มาครงนั้นจะเรียกร้องให้ทางการจีนลดการขาดดุลการค้าแล้วก็อาจจะมีการพูดคุยกันทั้งเรื่องของรัสเซียแล้วก็สิ่งที่เกิดขึ้นในยูเครนด้วยนะคะแต่ว่าที่สุดแล้วทั้งสองฝ่ายทั้งจีนและฝรั่งเศสนั้นมีความสัมพันธ์อันดีต่อกันแม้ว่าวันนี้อาจจะมีประเด็นปัญหาเรื่องของเศรษฐกิจการค้าไม่ว่าจะเป็นฝรั่งเศสเนี่ยถือว่าเป็นหนึ่งในประเทศที่มีการสนับสนุนให้สหภาพยุโรปนั้นตรวจสอบการส่งออกรถยนต์ของไฟฟ้าของจีนส่วนจีนเองก็มีการสืบสวนแบรนด์ดีนำเข้าจากฝรั่งเศสเกือบทั้งหมดแต่หลายคนก็คาดการณ์ว่าจากการพูดคุยในช่วงวันนี้หลายอย่างความคืบหน้าน่าจะดีขึ้นค่ะมาร่วมสนับสนุนท็อปนิวส์นำเสนอความจริงได้แล้ววันนี้เพียงกดปุ่ม Super Thanks แล้วเลือกจำนวนเงินตามที่ต้องการได้เลยครับขอบคุณครับ